แล้วต่อไปนั้นนะคะเราจะมาพิจารณาองค์ประกอบของ GDP กันต่อนะคะ자 계속해서 GDP의 구성 요소 분석해 보도록 하겠습니다. GDP ไม่ใช่เพียงตัวเลขหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ GDP는 단순한 숫자 하나가 아닙니다. ภายในตัวเลขนี้มีโครงสร้างที่สะท้อนว่าเศรษฐกิจของประเทศหนึ่งเคลื่อนไหวโดยมีอะไรเป็นแกนหลักนะคะ 이 숫자 안에는 한 나라 경제가 무엇을 중심축으로 움직이고 있는지를 반영하는 구조가 들어 있습니다. ดังนั้นการดูสถานการณ์ GDP จึงไม่ใช่แค่การท่องสูตรคำนวณเท่านั้นแต่ก็คือการอ่านว่าอะไรคือแกนสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนั้นนะคะ 따라서 GDP 공식을 본다는 것은 단순히 계산 공식을 외우는 일이 아니라 그 경제를 움직이는 핵심 축이 무엇인지를 읽어내는 일입니다. GDP ประกอบด้วย 4 I G และมูลค่าสุทธิของการส่งออก X ลบ M ค่ะ GDP는 C I G 그리고 순수출 X-M으로 구성됩니다. หากอ่านสมการนี้ง่าย GDP เท่ากับ 4 บวก I บวก G และ X ลบ M ค่ะ 이 식을 간단히 읽으면 GDP는 C 더하기 I 더하기 G 그리고 X-M입니다. กล่าวคือผลรวมของการบริโภคการลงทุนรายจ่ายภาครัฐและมูลค่าสุทธิของการส่งออก즉 소비, 투자, 정부 지출 그리고 순수출의 합입니다. โดยที่ 4 คือการบริโภค I การลงทุน G คือรายจ่ายภาครัฐ X การส่งออก M คือการนำเข้าค่ะ 여기서 C는 소비, I는 투자, G는 정부 지출, X는 수출 그리고 M은 수입을 뜻합니다. ตัวอย่างเช่นนะคะถ้ามูลค่าการส่งออกเท่ากับ100และมูลค่าการนำเข้าเท่ากับ70แล้วก็เอา70ไปลบออกจาก100ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ30นั่นนะคะดังนั้นมูลค่าสุทธิของการส่งออกแจงเท่ากับ30ค่ะ 예시를 보도록 하겠습니다. 자, 수출이 100이고 수입이 70입니다. 그렇다면 우리는 100에서 70을 빼게 되겠죠. 그러면 결과는 30이 됩니다. 따라서 순수출이 30이 되는 것입니다. ในทางกลับกันถ้ามูลค่าการนำเข้ามากกว่ามูลค่าการส่งออกมูลค่าสุทธิของการส่งออกก็จะเป็นค่าติดลบค่ะ 반대로 수입액이 수출액보다 크면 순수출은 마이너스가 됩니다. กล่าวคือ x ลบ m คือรูปแบบที่เราเขียนมูลค่าสุทธิของการส่งออกโดยตรงเมื่อย่อเราเรียกสิ่งนี้ว่า nx ค่ะ 즉 x-m은 순수출을 직접 풀어서 쓴 표현이고 이를 줄여서 우리는 nx라고도 부릅니다. สมการนี้ไม่ใช่เพียงสูตรทางบัญชีธรรมดานะคะสัดส่วนขององค์ประกอบทั้ง4นี้สะท้อนว่าเศรษฐกิจของประเทศเขาเคลื่อนด้วยปัจจัยใดเป็นหลักนะคะ 앞전에 배웠던 공식은 단순한 회계식이 아닙니다. 이 네 가지 항목의 비율은 국가 경제가 무엇에 의해 움직이는지를 보여줍니다. หาก C มีสัดส่วนสูงก็จะถูกอ่านว่าเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการบริโภค C의 비중이 높으면 그 경제는 소비에 의해 움직이는 경제로 읽힐 수 있습니다. หาก I มีสัดส่วนสูงก็จะถูกอ่านว่าเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการลงทุนนะคะ I의 비중이 높으면 그 경제는 투자에 의해 움직이는 경제로 읽힐 수 있습니다. หาก G มีสัดส่วนสูงก็จะถูกอ่านว่าเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยรายจ่ายภาครัฐนะคะ G의 비중이 높으면 그 경제는 정부 지출에 의해 움직이는 경제로 읽힐 수 있습니다. หาก NX มีสัดส่วนสูงก็จะถูกอ่านว่าเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการส่งออกนะคะ NX의 비중이 높으면 그 경제는 수출에 의해 움직이는 경제로 읽힐 수 있습니다. นี่ไม่ใช่ประเมินว่าจะใครดีหรือด้อยกว่าแต่เป็นวิธีหนึ่งในการอ่านและจำแนกโครงสร้างเศรษฐกิจนะคะ 이것은 누가 더 낫고 못한지를 평가하는 것이 아니라 경제 구조를 읽고 그것을 분류하는 하나의 방식인 것입니다. ดังนั้นสิ่งสำคัญจะไม่ใช่การท่องสูตรแต่ก็คือการอ่านว่าในบรรดาองค์ประกอบทั้ง4นี้ส่วนใดปรากฏเด่นชัดมากกว่านะคะ 따라서 중요한 것은 공식을 외우는 일이 아니라 이 네 항목 가운데 무엇이 더 크게 나타나는가를 읽는 일입니다. และสัดส่วนนี่เองที่ทำให้ลักษณะของเศรษฐกิจแต่ละประเทศถูกมองเห็นแตกต่างกันออกไปนะคะ 바로 그 비중이 국가 경제의 성격을 다르게 보이게 합니다. ถ้าเช่นนั้นเราจำเป็นต้องตั้งคำถามต่ออีกข้อหนึ่งนะคะ 그렇다면 여기서 우리는 한 가지를 더 물어보아야 합니다. ในสูตร GDP นั้นเนี่ย C หรือการบริโภคแท้จริงแล้วครอบคลุมอะไรบ้างนะคะ GDP 공식 안에서 C, 즉 소비는 정확히 무엇을 포함하는 항목일까요? และเหตุใดตรงจุดนี้เองความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยจึงมักเริ่มต้นขึ้นล่ะคะพร้อมกันแล้วอย่างกันทุกท่านจับไปกันต่อเลยค่ะ 그리고 왜 바로 이 지점에서 태국 경제를 해석할 때 가장 흔한 오해가 생기기 시작하는 것일까요? 자, 계속해서 진도 이어나가 보도록 하겠습니다. จับไปกันต่อเลยค่ะ
หลายคนมักเข้าใจว่า C หมายถึงการบริโภคของประชาชนเพียงอย่างเดียวนะคะ많은 사람은 C를 단순히 국민 소비로만 생각합니다. แต่ในสูตร GDP นั้น C หมายถึงรายจ่ายเพื่อการบริโภคขั้นสุดท้ายที่เกิดขึ้นภายในระบบเศรษฐกิจของประเทศค่ะ 그러나 GDP 공식에서 C는 한 나라 경제 안에서 발생한 최종 소비 지출을 가리키는 항목입니다. แล้วรวมถึงการบริโภคของครัวเรือนการใช้บริการภายในประเทศและรายจ่ายขั้นสุดท้ายของภาคเอกชนที่เกิดขึ้นภายในประเทศค่ะ 여기에는 가계 소비, 국내 서비스 소비, 그리고 국내에서 이루어진 민간 최종 지출이 포함됩니다. ประเด็นสำคัญก็คือเราไม่ควรอ่านองค์ประกอบนี้อย่างเรียบง่ายว่าเป็นเพียงเรื่องของประชาชนบริโภคมากหรือไม่เท่านั้นนะคะ 중요한 것은 이 항목을 단순히 국민이 많이 소비했는가라는 문제로만 읽어서는 안 된다는 점입니다. เพราะภายในประเทศหนึ่งนั้นกิจกรรมการบริโภคและบริการประเภทใดถูกปรากฏอย่างเด่นชัดมากกว่าย่อมส่งผลให้เศรษฐกิจนั้นถูกอ่านและตีความได้แตกต่างกันออกไปได้นั้นนะคะ 왜냐하면 한 나라 안에서 어떤 소비와 서비스 활동이 더 두드러지게 포착되는가에 따라서 그 경제는 다른 방식으로 읽히고 해석될 수 있기 때문입니다. เพราะฉะนั้นความเข้าใจคลาดเคลื่อนนี้ปรากฏขึ้นอย่างไรในกิจกรรมทางเศรษฐกิจจริงของประเทศไทยล่ะ 그렇다면 이러한 오해는 태국의 실제 경제 활동 속에서 어떠한 방식으로 나타나는 것일까요? แล้วต่อไปเราจะใช้กรณีโควิดเพื่อจะดูว่าเหตุใดการท่องเที่ยวจึงกลายเป็นกรณีสำคัญในการอ่านโครงสร้างของประเทศไทยนะคะพร้อมกันแล้วเนี่ยค่ะทุกท่านจัดไปกันต่อเลยค่ะ 이제 우리는 코로나 사례를 통해 왜 관광이 태국 경제 구조를 읽는데 중요한 사례가 되는지를 살펴보도록 하겠습니다. 자, 준비되셨죠? 계속해서 이어나가 보도록 하겠습니다. จัดไปกันต่อเลยค่ะในช่วงโควิด -19 จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ 코로나 시기 태국에서 외국인 입국은 급감했습니다. อัตราการเข้าพักของโรงแรมก็ลดลงอย่างมากและธุรกิจสายการบินร้านอาหารและระบบขนส่งก็ได้รับผลกระทบพร้อมกันอย่างรุนแรงค่ะ 호텔의 객실 점유율이 크게 하락했고 항공사, 식당, 교통 시스템 역시 동시에 심각한 타격을 입었습니다. แต่นี่ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ที่รายได้ของบางอุตสาหกรรมลดลงเท่านั้นนะคะ 그러나 이것은 단순히 몇몇 산업의 매출이 줄어든 사건이 아니었습니다. ในกรณีของประเทศไทยภาคการท่องเที่ยวถูกบันทึกอยู่โดยตรงใน C หรือหมวดการบริโภคภายในโซน GDP นะคะ 태국의 경우 관광 부문은 GDP 공식 안에서 C, 즉 소비 항목에 직접 포함되어 기록됩니다. ดังนั้นการลดลงของการเดินทางเข้ามาของชาวต่างชาติเชื่อมโยงโดยตรงกับการลดลงของ C และส่งผลให้ GDP เผชิญแรงกดดันด้านการลดลงโดยตรงนะคะ 따라서 외국인의 입국 감소는 직접적인 C의 감소와 연결되었고 그 결과 GDP 또한 직접적인 하락 압력을 받게 되었습니다. กล่าวคือเมื่อ C ลดลง GDP ก็ลดลงและเมื่อ GDP ลดลงอัตราการเติบโตประจำปีก็ลดลงอย่างรุนแรงตามไปด้วยนั่นนะคะ 즉 C가 감소하면 GDP도 감소하게 되고 그 결과 연간 성장률 또한 급격히 하락하게 됩니다. นี่คือเหตุผลเชิงโครงสร้างที่ทำให้อัตราการเติบโตของประเทศไทยในปี 2020 ลดลงอย่างมากค่ะ 이것이 바로 2020년 태국의 성장률이 급격히 하락한 구조적 이유였습니다. ในตรงกันข้ามในช่วงเวลาเดียวกันเกาหลีใต้ยังคงมีการส่งออกภาคการผลิตนะคะเช่นเซมิคอนดักเตอร์รถยนต์และผลิตภัณฑ์ไอทีนะคะซึ่งมีน้ำหนักอยู่ในหมวด NX อย่างชัดเจนนะคะ 반면 같은 시기에도 한국은 반도체, 자동차, IT 제품과 같은 제조업 수출을 계속 가지고 있었고 이들 부문은 NX 항목에 분명히 큰 비중을 차지하고 있었습니다. แต่เมื่อผสมลูกยังคงมีอยู่บางส่วนการลดลงของอัตราการเติบโตจึงถูกชะลอไว้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ 그리고 글로벌 수요가 일부 유지되면서 한국 성장률의 하락폭도 어느 정도 완화될 수 있었습니다. และตรงจุดนี้เองนะคะความแตกต่างเชิงโครงสร้างระหว่างไทยกับเกาหลีจึงปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ 바로 여기에서 한국과 태국의 구조적 차이가 드러납니다. ประเทศไทยมีโครงสร้าง 4 ซึ่งรวมกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวและภาคบริการได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงโดยตรงขณะที่เกาหลีมีโครงสร้างที่ NX และฐานการผลิตช่วยพยุงเศรษฐกิจไว้ได้บางส่วนนะคะ 태국은 관광 활동과 서비스 활동을 포함하는 C가 직접적인 타격을 받는 구조를 가지고 있는 반면에 한국은 NX와 제조 생산 기반이 어느 정도 한국 경제를 떠받치는 구조를 가지고 있었습니다. กล่าวคือแรงกระแทกในช่วงเวลาโควิดไม่ได้ทำให้เราเห็นเพียงความระบางส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเท่านั้น
즉 코로나 시기의 충격은 우리가 관광 산업의 취약성만을 보게 한 것이 아니라 แต่ยังเผยให้เห็นในเชิงโครงสร้างว่าอุปสงค์จากภายนอกเชื่อมโยงกับภาคบริการในเศรษฐกิจไทยอย่างไรนะคะ 동시에 외부 수요가 태국 경제 안의 서비스 부문과 어떤 방식으로 연결되어 있는지를 구조적으로 드러내기도 하였습니다. ดังนั้นเมื่อเราจะอ่านโครงสร้างเศรษฐกิจไทยการท่องเที่ยวจึงไม่ใช่องค์ประกอบชายขอบนะคะ 따라서 우리가 태국 경제 구조를 읽으려고 할 때 관광은 결코 주변적인 요소가 아닙니다. แต่เป็นกรณีสำคัญที่ทำให้เราเห็นว่าภาคบริการกับอุปสงค์จากภายนอกเชื่อมโยงกันอย่างไรนะคะ 오히려 서비스 부문과 외부 수요가 어떠한 방식으로 연결되어 있는지를 보여주는 중요한 사례입니다. ถ้าเช่นนั้นโครงสร้างนี้ทำให้เศรษฐกิจไทยถูกอ่านในระดับนานาชาติว่าอย่างไรนะคะ 그렇다면 이러한 구조는 태국 경제를 국제적으로 어떠한 모습으로 읽히게 만드는 구조일까요? ต่อไปเราจะดูทิศทางของการตีความนี้นะคะพร้อมกันในเรื่องค่ะทุกท่านจะไปกันต่อเลยค่ะ 자, 이제 그 해석의 방향을 살펴보도록 하겠습니다. 자, 계속해서 이어나가도록 하겠습니다. จะไปกันเลยค่ะ